สวัสดีครับวันนี้ผมพ่อเทื่องก็จะพาพี่พาน้องมาเบิ่งเรือโบราณครับเรือโบราณอยู่บ้านทาสาราครับผมวันนี้บ้านทาสาราตำบลชีท่วนอำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีแหละครับเป็นเรือบรรทุกสินค้าในสมัยโบราณนะครับที่เพิ่นขุดขึ้นมาได้ครับขุดมาได้เมื่อวันที่4 สิงหาคม2555ครับผมนี่ก็เป็นเรือใหญ่ครับเรือบรรทุกสินค้าเรือค้าขายสมัยโบราณครับผมเพิ่นได้มาจากแม่น้ำชีนี่แหละครับพี่น้องวันนี้พอเที่ยงก็จะพาพี่พาน้องมาส่องเมืองตัวเลขครับมาขอโชคขอลาบน้ำเรือโบราณนะครับผมเอาก็ลองมาส่องเบิ่งครับเพราะว่าก็มีคนถูกกันกระหลายอยู่ครับวันนี้พอเที่ยงก็จะพามาเบิ่งครับมาหาเบิ่งตัวเลขเนาะมาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันครับผมไปเลยครับพี่น้องมาตามพอเที่ยงมาครับวันนี้พอเที่ยงกับพาพี่พาน้องมาขอโชคขอลาบกับเรือเป็นเรือโบราณครับแต่ว่าก็มีคนถูกกันหลายอยู่ครับอย่างเช่นตรงนี้นี่ครับนี่ก็เป็นชุดไทยครับที่เขาเจ้านำมาถวายแบบว่าเขาเจ้ามาบนไว้แล้วเขาเจ้าก็ถูกดังใจได้ดังใจหวังกับเพิ่นก็มาแก้บนครับกะสืบชุดถือยังมาถวายครับผมเห็นบอกชุดยังไม่ไหมอยู่พี่น้องแล้วพอเที่ยงมากงวดก้อนนี่ก็จะบ่มีชุดตรงนี้ครับก็แสดงว่าเพิ่นถูกกันหลายอยู่ครับว่าตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรงนี้ครับนี่คือเรือใหญ่ลำเมื่อกี้นี่ก็เป็นลำหนึ่งครับแต่นี่อีกจะเป็นลำหนึ่งครับตรงนี้เห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นชุดเพิ่นก็หลายครับแบบว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาบกับพี่ครับกับน้องอยู่ตลอดนะครับผมนี่อย่างนี้ก็เป็นเต็มตู้เลยครับพี่น้องวันนี้พอเที่ยงก็จะพาพี่พาน้องมาส่องเบิ่งครับไปส่องหาเบิ่งตัวเลขเลยครับมาขอโชคขอใช้น้ำเพิ่นละกะกราบไหว้มากับยายบัวครับมื้อนี้มากับยายบัวครับช่วงนี้ใช่เบิ่งเห็นตัวใดนี่เด็กสี่เด็กเจ็ดหรือเด็กห้ามีเด็กศูนย์อยู่เลยนี่ครับพี่น้องนี่เด็กสี่เห็นบ่เห็นยายบัวแล้วว่าเราเห็นแล้วครับนี่สี่หรือห้าศูนย์วะแม่นอยู่450บ่เป็นเลข4ครับพี่น้องเด็กสี่นี่เด็กห้าเด็กห้านิดหน่อยมีเด็กศูนย์โอ้เนาะมาเที่ยงกันเนี่ยนี่ครับเลข4เป็นเลขตัวลุ่มนี่เป็น761ครับ7นี่เด็ก7นี่เด็ก6ลงมานี่เด็ก1แม่นบ่นี่เด็ก7นี่61นี่โตใหญ่นี่เด็ก1นี่ครับยายบัวแล้วว่าเราเห็นอยู่นี่ครับ4หยังเกาะนี่วะนี่เด็กสี่ครับเลข4เด็กห้าเด็กศูนย์โอ้450ครับครับ450ส่วนข้างล่างลงมาอีกครับถัดลงมาอีกน้อยนึงครับเป็น7เป็น6เป็น1ข้างล่างเป็นตัวเลี่ยงกันนี่ครับมันไว้เป็น761ครับส่วนตัวนี้เป็น450ครับนี่450อันนี้ก็เป็นยายบัวเราเห็นครับผมเราก็อยากสำคัญเนี่ยอยู่ได้ยายบัวครับผมครับไปเลยพี่น้องพอเที่ยงจะพาไปเบิ่งช่วงถ่ายเรือครับวันนี้เห็นตัวเลขเนาะครับพี่น้องเนาะครับนี่ครับช่วงถ่ายเรือก็มีคนรูปแปลงไว้ครับนี่ยายบัวเราก็จะต้องรูปเบิ่งครับพี่น้อง4วะครับมีเด็กสี่เห็นชัดเป็นเลข4บ่บกสูง1ใช่เบิ่งบางทีเบิ่งนี่ครับนี่นั่นละ
บางจังหนึ่งก็คือเลขสี่บางจังหนึ่งคือจังเลขเจ็ดนี่นี่นี่ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับคล้ายสี่เจ็ดหาเลยพี่น้องนี่ครับตัวข้างหน้านี่เป็นเลขสี่อันนี้เป็นเลขเจ็ดอันนี้เลขหาครับพี่น้องแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็แล้วจะโชคไพ่หมานมันครับพี่น้องเอ้ยพอเที่ยงก็เห็นเป็นสี่เจ็ดหาแต่ว่าพี่น้องท่านอื่นอาจจะเห็นบ่คือกันก็พอเที่ยงก็เป็นไปได้ครับก็จะลืมเขียนคอมเมนต์มาใต้คลิปเด้อครับบอกนะครับว่าเห็นตัวใดเป็นตัวใดครับว่าโชคดวงของคนเฮาจะบ่เท่ากันนี่ครับซุ่มเมืองไก่ๆพี่น้องสี่เจ็ดหาครับยังเช่นตัวนี้พอเที่ยงก็เห็นแล้วครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องเห็นคือกันนะพอเที่ยงบ่ครับนี่เบิ่งตรงนี้ครับนี่นี่ครับข้างหน้านี่คล้ายเลขสี่เลยครับพี่น้องนี่เลขห้าเป็นหาหรือเป็นเจ็ดนี่แหละครับนี่สี่ห้าห้าบ่หรือเป็นสี่ห้าเจ็ดเนาะบ่นี้เนาะแต่ว่าบางจังหนึ่งก็คือจังเลขเจ็ดเลยครับตัวบางใหญ่นี่เป็นเลขเจ็ดคล้ายๆตัวใหญ่ๆเลยในเลขห้าครับชัดเจนเลขสี่อยู่ข้างหน้านี่ครับบางจังหนึ่งคือสี่ห้าเจ็ดนี่แหละครับพี่น้องส่องเมืองน้ำกันครับพี่น้องนี่ซูมเมืองให้ไกลๆเลยครับมันจะเป็นตัวใหญ่ๆครับเป็นเลขสี่กับเลขสี่ตัวบางใหญ่หนึ่งครับนี่เลขห้าตัวน้อยๆครับแล้วก็มีเลขเจ็ดอยู่ข้างหลังครับตามที่พระเทืองเห็นว่าอาจจะเป็นสี่ห้าเจ็ดครับตรงนี้นี่สี่ห้าเจ็ดครับครับนี่ครับพระเทืองว่าเห็นเป็นสี่เลขสี่ครับตัวข้างหน้าเลขห้าอยู่กลางแล้วเลขเจ็ดตัวใหญ่นี่ครับพอเที่ยงก็เห็นว่าเป็นสี่ห้าเจ็ดครับตรงนี้เดี๋ยวพอเที่ยงสิรูปแป้งลองเบิ่งครับพี่น้องว่าแล้วพอเที่ยงสิลองรูปแป้งเบิ่งครับมันจะเป็นตัวเก่าบ่อืมเด็กหาได้ใหญ่เบิ่งเด็กหาสามอยู่ในมือเลยแม่นบ่จะว่าบ่แต่เบิ่งมือข่อยมาเบิ่งทักผีมาเบิ่งทักผีทีละนี่ครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันครับมันบังเจ้าบังวันนี้มันก็เลยนี่นี่เห็นบ่ว่าผีอยู่ยังแก้มมือพี่ โอ้นี่บ่ นั่นล่ะ แม่น เลขคล้ายๆหาสามเลยเนาะ เออ ยังสามหาสามยังสิละครับพี่น้องครับเบิงพอเที่ยงรูปแป้งแล้วเห็นเลขอยู่ในมือเลยครับ เป็น353แต่ว่าตรงจุดที่พอเที่ยงตอนพอได้ท่าแป้งนั่นครับพอได้รูปแป้งนั่นก็จะเห็นเป็น457แต่ว่าอยู่ในมือพอเที่ยงก็จะเห็นเป็น353ครับพี่น้องก็พ
รดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับพี่น้องเอาก็ให้เป็นแค่เป็นแนวทางในการซื้อหวยรัฐบาลนี่แหละครับ เป็นตัวเลือกว่าง่ายๆซะพี่น้องเป็นตัวเลือกครับให้พี่น้องเลือกเอาครับก็จดไว้ครับพี่น้องจดไว้หอดไกลๆมือเขาจังค่อยคัดออกครับว่าเลขตัวใดมีกระแสบอหรือบ่มีกระแสครับบ่ได้ม่อมเมาเด้อครับพี่น้องเขาก็เฮ็ดให้เป็นแค่แนวทางให้ซื้อครับนี่ครับ353เห็นในมือจะเลยครับครับอย่างตรงนี้ก็เป็นชุดใหม่ๆอยู่ครับพี่น้องนี่ครับอย่างพอเที่ยงมางวดก่อนนี่ก็จะบ่เห็นชุดตรงนี้ครับมางวดก่อนนี่ครับก็เพิ่นอาจจะถูกว่างวดที่ผ่านมานี่แหละครับเราเป็นสื่อมาถวายครับเพราะว่าตามที่ไทบ้านเพิ่นอยู่นี่ครับเพิ่นก็ว่ามีคนถูกกันดูครับถูกกันบ่อยขึ้นกันครับยังเห็นอยู่กับเรือลำนี่แหละครับเห็นอยู่กับเรือลำใหญ่นี่แหละครับผมเห็นในเรือลำใหญ่นี่แหละครับพ่อเพิ่นถูกเราเพิ่นก็ซื้อชุดมาถวายครับเป็นชุดไม้อยู่ครับนี่ครับ